อยู่วัดอยู่ออกฮอนตัวว่าเพิ่นคือออกฮอนก็สิไข่วะบ่ค่อยเป็นจังซี่ ผักหุงหน้าลวกน้ำปลาจักหน่อยกันพอดีลูกสาวคือตับมาซื้อกินวันนี้